เหมือนกันนะครับสะบัดหน้าไปหาสิ่งที่เคารพนะครับถ้าใครถึง10 ตุลาคม 2562 และจังหวัดอุทัยธานีได้รับกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกันเราทำความดีด้วยหัวใจครับ5 วินาทีนะครับเพื่อบันทึกภาพครับหน้าสำคัญหน้าสำคัญต่อมาเปิด2 ใบนี้เดี๋ยวพี่เอาไปตรวจดีไหมนะครับที่เหลือออกมาดูและเชียร์เพื่อนให้อย่างเช่นพวกซากสัตว์พวกซากปลาอย่างเงี้ยกลิ่นยิ่งจะแรงใช่ไหมไม่มีปลาอะไรอีกกองคนนี้เป็นขยะประเภทไหนเลยขยะ